ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มาสั้นๆนะครับมาชมวิธีการแก้ไขปัญหาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นทำพื้นบวมนะครับผมเจอปัญหาว่ากรณีที่เราใช้งานเสร็จแล้วเราไม่ได้เอาบริเวณผ้าถูไปตากไปซักนะครับเราปล่อยให้ทำงานอัตโนมัติแบบนี้แล้วถึงจุดหนึ่งพื้นไม้ปักเก้หรือพื้นกระเบื้องยางที่มีโอกาสโดนน้ำแล้วมันบวมนะครับก็เลยหาวิธีแก้ไขมาเพื่อที่จะทำให้ผ้าถูไม่ได้วางติดกับพื้นตลอดเวลานะครับผมใช้พลาสติกซึ่งตัวนี้หาซื้อได้นะพลาสติกตัวนี้จะเป็นพลาสติกยางนะครับเป็นพลาสติกที่เอาไว้ปูโต๊ะดูใกล้ๆครับพลาสติกตัวนี้ค่อนข้างหนามีหนา1มิลลิเมตร2มิลลิเมตรก็แล้วแต่ผมก็เอามาแล้วมาติดซิลิโคนไว้แบบนี้ครับซิลิโคนกาวนะตัวนี้เป็นคล้ายๆกับกาว2หน้าพอเราติดเอาไว้เนี่ยเวลาที่เพชรแว็กเดินไปเดินมาเขาก็จะทำงานได้อย่างเต็มที่เราสามารถตั้งเวลาได้นะครับกรณีที่คุณไม่อยู่บ้านคุณก็ปล่อยให้เขาเดินผ่านไปผ่านมาแบบนี้กรณีเดินกลับเข้าแท่นชาร์จก็สามารถเดินได้สบายๆนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้หนามากก็แนะนำหนา1มิลหรือน้อยกว่าเนี่ยครับเราสามารถตั้งเวลาให้เพชรแว็กเดินไปเดินมาทำงานอัตโนมัติได้แล้วนะครับไม่ได้จำเป็นจะต้องพอเสร็จเอาผ้าไปซักโดยด่วนเพราะว่ากลัวพื้นบวมนะครับตอนนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาของผมอย่างง่ายนะคุณสามารถสั่งซื้อสินค้าตัวนี้ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยจริงๆเขาเป็นพลาสติกปูโต๊ะนะครับเพื่อที่จะให้เช็ดง่ายทำความสะอาดง่ายเป็นแบบใสนะแต่ผมก็เอามาประยุกต์ใช้ตอนแรกกะว่าจะเอาสติกเกอร์มาแปะพื้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันทำความสะอาดยากเราใช้วิธีนี้ง่ายกว่านะครับเป็นแผ่นซิลิโคนใสมาวางบนพื้นแล้วก็แปะกาวเพื่อไม่ให้เพชรแว็กทำมันขยับนะครับแบบนี้เลยสังเกตดูตรงนี้ผมแปะกาวเอาไว้เพื่อความสวยงามคุณก็ออกแบบตามชอบนะครับมาดูอีกทีผมจะให้เพชรแว็กออกมาทำงานนะครับเขาก็จะออกมาเองเข้าไปเองเดินผ่านได้ง่ายๆแล้วไม่ขยับแล้วนะครับเพื่อความสะดวกก็หาแนวทางมาให้แบบ DIY นะครับคุณสามารถทำแบบผมได้ซื้อสินค้ามาเองตัดเองแปะเองแบบนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ